อันนี้หนังนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาทำผัดเผ็ดหมูป่านะคะเรามาดูส่วนผสมกันนะคะส่วนผสมมีอันนี้เนื้อหมูป่า1 กิโลนะคะตะไคร้มะเขือใบมะกรูดถั่วดินถั่วฝักยาวพริกแห้งพริกสดกระเทียมขาแล้วก็ขมิ้นนะคะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปตำให้ละเอียดกันนะคะเสร็จแล้วนะคะรอให้กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยนะคะพอเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่เกลือไปเลยค่ะเข้ากันเลยเดี๋ยวรอให้แห้งกว่านี้ก่อนแล้วก็คอยใส่ผักลงไปนะคะ
คนชอบเปรี้ยวแล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปนิดนึงนะคะตัวนี้มันจะเพิ่มความเปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวหวานนะคะถ้ามีใบกะเพราก็ใส่ใบกะเพราลงไปด้วยเลยค่ะมันจะหอมใบกะเพรานะคะใบโหระพาก็ได้ถ้าไม่เปรี้ยวไม่ต้องใส่ตอนนี้ได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะที่แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะเข้ากันก่อนแล้วก็ค่อยตักใส่จานนะคะได้แล้วตักใส่จานเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะกินเข้าไปมันจะมีความหอมตะไคร้หอมใบมะกรูดแล้วก็อร่อยที่สุดก็ถั่วดินนะคะเวลากินโดนไปนะคะหอมอร่อยจังเลยอันนี้หนังนะคะหนังหมูจะมีความกรอบนะคะเวลากัดไปชิ้นใหญ่กันเลยเนาะถั่วนะคะหอมมากเลยตัวนี้นะคะเรากินกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้นะคะอร่อยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ